คนละอันกันเลยเห็นแยกออกมาเลยเนี่ยเราดูตรงนี้เราจะเห็นว่ามันก็สักแต่ว่าหรือวะไม่มีอะไรจะเห็นความไม่มีตัวตนเป็นอนัตตาหมดเอออนัตตาไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรนะคือมันทุกอย่างอะมันเข้าอยู่ในความอ่ามันไม่ได้มีตัวตนอะไรจิตมันจะไงมันก็จะสงบเย็นเออมันก็ไม่วิ่งแสวงหาอะไรที่ไหนแล้วเพราะมันรู้แล้วรู้ความจริงแล้วถ้ารู้ตัวเนี้ยไอ้ตัวรู้ตัวแท้เนี่ยมันเป็นแม่บทใหญ่ของธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงเป็นแม่บทตัวนี้ตัวสำคัญคือมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า energy ที่มันสั่นสะเทือนในธรรมชาติได้มันมีแรงสั่นสะเทือนของมันเออสิ่งมีชีวิตก็แม้มันก็มีตรงนี้เออแม้กระทั่งพิสูจน์ตัวธาตุในน้ำเนี่ยมันจะมีตัวน้ำก็มีธาตุนะมันก็เป็นธาตุอย่างหนึ่งเออเขาก็นักวิทยาศาสตร์เขาเอามาพิสูจน์แล้วเออเขาพิสูจน์แล้วว่าแม้กระทั่งน้ำที่เรานำมาเอาน้ำมาจากที่เดียวกันอะเอาน้ำมาจากถังน้ำอะไรก็แล้วแต่มาใส่แก้วเราก็เอามาตั้งในที่อันนี้ทางในทิเบตเขาพิสูจน์มานะ ที่มีเสียงสวดมนต์อีกแก้วหนึ่งอยู่ในที่ฟังเสียงสวดมนต์เช้าค่ำอยู่ตลอดเนี่ยแต่อีกแก้วหนึ่งเนี่ยไปอยู่อีกที่หนึ่งที่มีเสียงดังอึกกระทึกคึกโครมแล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปทำแช่แข็งให้มันแข็งตัวแล้วก็เอาไปพิสูจน์โมเลกุลไปดูลักษณะของโมเลกุลของมันการเรียงตัวโมเลกุลปรากฏว่าไอ้น้ำที่มันผ่านเสียงสวดมนต์เบาๆเย็นๆเนี่ยการเรียงตัวของโมเลกุลมันจะสวยงาม ส่วนไอ้น้ำที่มันอยู่ในที่กระทึกคือโครมในที่เสียงดังหรืออะไรเงี้ยการเรียงตัวของโมเลกุลมันจะมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอันนี้เป็นเรื่องที่เขาพิสูจน์แล้วนะแต่แม่ชีจำชื่อคนที่เอามาพิสูจน์ที่มาบอกตรงนี้ไม่ได้อันนี้ไปอ่านมาอันนี้อาจารย์แม่ชีไปฟังของอาจารย์ชื่ออาจารย์ทวีศักดิ์ปริณกับไปทำนั่นนะคะเขาบอกมาอันนี้นักไปทำบอกนะแล้วท่านก็บอกชื่อมาด้วยแต่ตัวแม่ชีจำไม่ได้แต่นี้ถ้ารู้มันต่างกับวิญญาณรู้ยังไงเออธาตุรู้มันก็ต่างกับอ่าไอตัวธาตุรู้เนี่ยมันจะมันแยกมันต่างกับวิญญาณรู้ก็คือว่าไอตัววิญญาณรู้เนี่ยมันมีแหล่งรู้มาจากทวารทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือมโนวิญญาณตัวนี้ไอตัววิญญาณรู้เนี่ยที่อ่าจะเรียกจิตก็ได้เรียกมโนก็ได้จิตรู้ก็ได้เรียกจิตมโนจิตก็ดีมโนก็ดีคำพระพุทธเจ้านะวิญญาณก็ดีใจก็ดีเนี่ยตัวเนี้ยอันนี้ตัววิญญาณรู้มันมีความหมายตัววิญญาณรู้ในพระไตรปิฎกบอกแต่ตัวท่านรู้เนี่ยอ่าตัววิญญาณรู้เนี่ยมันมีแหล่งรู้มาจากหกทวารทั้งหกเนี่ยมันก็มีการเกิดดับมันเป็นเรื่องของทางโลกเป็นทางโลกิยะตัวเนี้ยเป็นตัวรู้ที่ยังไม่ใช่ของแท้แต่ตัวธาตุรู้เนี่ยเอ่อมันเป็นของแท้อันเนี้ยตัวตัวธาตุรู้มันตัววิญญาณรู้ก่อนมันจะมีการมันก็รู้แบบทางโลกรู้สุขรู้ทุกข์ตามสมมุติบัญญัติของมันนั่นแหละอันเนี้ยมันจะเป็นส่วนย่อยของธาตุรู้เออนี้การทำงานของแต่ละหน้าที่มันก็แบบมันก็รู้หน้าที่ในการทำหน้าที่ตามอายตนะทั้งหกวิญญาณจะรู้ได้จากการก็มาจากธาตุรู้เหมือนกันอันนี้ตัวธาตุรู้เนี่ยอันนี้ตัวที่สองก็คือเมื่อกี้นี่มันทางโลกิยะใช่ไหมตัววิญญาณรู้มันทำงานเกี่ยวกับโลกิยะมันรู้จากทางทวารทั้งหกแต่นี้มันมีรู้อีกตัวหนึ่งคือรู้โลกุตระคือรู้เฉยๆรู้ธรรมชาติธาตุแท้ของมันน่ะมันสักแต่ว่ารู้มันรู้แบบมันไม่ไปต่อรู้แล้วจบคือตัวเนี้ยไม่มีการปรุงแต่งตัวนี้ตัวรู้แท้เนี่ยรู้แล้วจบเลยสักแต่ว่ารู้เรื่อยๆจิตมันก็จะแจ้งในธรรมตัวนี้นะอันนี้มาจากนักอภิธรรมนะธรรมก็แจ้งในจิตมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นตัวนี้รู้แล้วจบไม่ต่อรู้ปุ๊บจบเลยรู้แบบ
สักแต่ว่ารู้อย่างเดียวไอ้จิตรู้ตัวเนี้ยรู้แบบโลกุตระแยกไปเมื่อกี้นี้แยกเป็นโลกิยะกับจิตรู้กับโลกุตระจิตรู้โลกิยะก็คือวิญญาณรู้ในทางสิ่งที่เรารู้อารมณ์ทางทวารทั้ง6จิตรู้ในโลกุตระก็คือตัวเนี้ยตัวธาตุรู้ตัวเนี้ยที่แม่ชีวางหัวเรื่องไว้ว่าวิธีจะดูจิตรู้จิตรู้แท้ตัวเนี้ยหรือธาตุรู้เนี่ยคือจิตตัวเนี้ยมันเกิดจากการพัฒนาปัญญามารู้แจ้งเห็นจริงมันเองในตัวเออในอารมณ์ที่มากระทบมันก็จะมีเหตุปัจจัยมันทำให้เกิดมันต้องมีเจตนาที่เรียกว่ามนสิการด้วยนะอืมมันจะรู้ของมันเองตัวนี้นะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นล้วนมาจากเหตุปัจจัยมันรู้ของมันเองมันไม่สามารถควบคุมได้เออไม่สามารถควบคุมให้เป็นไปตามที่เราอยากได้ตามใจปรารถนาไม่ได้มันจะเห็นมันจะพัฒนาเห็นแจ้งในไตรลักษณ์มันเห็นของมันเองสุดท้ายมันก็เป็นอนัตตาหาตัวตนไม่ได้อนัตตาไม่ใช่ว่าไม่มีตัวตนแต่หาตัวตนไม่ได้เออมันไม่ได้ว่าไม่มีอะไรมันเป็นตัวที่มันหาตัวตนไม่ได้มันไม่เห็นในตัวตนตรงนี้เลยไอ้จิตตัวเนี้ยมันรู้ของมันเองรูปกายของเรามันก็เช่นกันจริงๆแล้วมันก็ไม่มีตัวตนลึกลงไปในเวทนาก็ไม่มีเหมือนกันเนี่ยมันจะเห็นว่าจริงๆแล้วไม่มีเออมันก็จะมันก็เริ่มจากไม่มีแล้วก็มันมามีขึ้นแล้วมันก็ไม่มีอีกเนี่ยมันจะมาจากตรงนี้นะที่หลวงพ่อพุทธทาสยกตัวอย่างเนี่ยจากอนันตะแล้วก็เดินทางไปจนสู่อนันตะสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรอืมเกิดเป็นมนุษย์มันก็เกิดจากการสร้างกรรมมันก็มาสร้างเราก็ยึดถืออะไรไม่ได้สุดท้ายยึดถืออะไรไม่ได้เออเราก็มาทำความเข้าใจไอ้เรื่องโลกียะกับโลกุตระไปพร้อมๆกันนี่แหละเอออยู่อยู่ในอยู่ในโลกโลกียะมันก็มีสมมุติเป็นเราจะอยู่ในโลกสมมุติด้วยจิตที่เป็นวิมุตติก็ได้เราอยู่ได้อย่างสบายเลยที่บอกพระอรหันต์แบบเข้าใจใน2โลกนี้ดีเนี่ยนะคือเรื่องโลกุตระน่ะเป็นเรื่องของจิตโลกียะก็เป็นเรื่องของโลกเออรู้แล้วมันก็จบมันก็โปร่งโล่งเนี่ยอันนี้เป็นธาตุรู้ตัวนี้มันก็ไม่อยู่ในภายใต้โลกียะแต่มันอยู่ร่วมกันได้เออนะมันเข้าใจในอริยสัจสี่ของมันพัฒนาของมันเองเนี่ยเนี่ยคือเป็นผู้รู้ตัวจริงตัวนี้ไอ้ผู้รู้ที่เราเรียกว่ารู้ตัวปลอมก็คือไอ้วิญญาณรู้แค่รู้อายตนะวิญญาณขันธ์มันเป็นมีเจตสิกเข้ามาผสมมันมีการปรุงแต่งไอ้รู้ตัวนี้ทำหน้าที่รู้อย่างอื่นไม่ได้มันรู้แค่อายตนะเท่านั้นยึดอะไรไม่ได้ตัวเนี้ยตัวรู้ตัวจริงเนี่ยมันจะรู้จักใจมันทำหน้าที่มันไม่ได้ทำหน้าที่รู้อายตนะนะมันไม่รู้นะอารมณ์อะไรเข้ามาไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นแต่มันรู้มันทำหน้าที่รู้แจ้งอย่างเดียวมันไม่รู้อายตนะอารมณ์เข้ามากระทบกูก็ไม่รู้อ่ะกูไม่สนแต่มันทำหน้าที่รู้แจ้งอย่างเดียวเป็นผู้รู้ตัวจริงตัวนี้เป็นตัวปัญญาวิมุตติไม่ใช่วิญญาณขันธ์นะวิญญาณขันธ์เนี่ยไปรู้อายตนะซึ่งมันซ้อนกันที่แม่ชีเคยยกตัวอย่างมันจะซ้อนกันลักษณะแต่ถ้าเราดูจิตไปเรื่อยๆเราจะเห็นตัวธาตุรู้ตัวเนี้ยตัวจิตรู้แท้จริงตัวเนี้ยมันแยกออกมาได้มันเกิดจากการที่เราต้องฝึกต้องฝึกฝนพัฒนาอยู่ไปเรื่อยๆตัวรู้ตัวนี้ไม่รับรู้อายตนะที่มากระทบไม่รับรู้อารมณ์ไม่รับรู้เวทนาขันธ์อะไรที่มันเกิดขึ้นไม่รับรู้รู้แล้วก็จบเลยไม่มีอารมณ์เข้ามาปรุงแต่งอะไรก็ไม่ได้มันมีการพัฒนาในตัวของมันเองได้เอออันนี้ก็มามาพูดให้ฟังว่ามาทวนที่เคยพูดไปแล้วไม่ชีก็ลืมเหมือนกันเออแต่นี้มันเป็นเรื่องของอภิธรรมด้วยเราก็ไม่แค่รู้ตรงนี้แหละไม่ได้เป็นอะไรลึกซึ้งมากก็แค่รู้ว่าจิตรู้มันมีจิตรู้เทียมกับจิตรู้แท้จิตรู้แท้น่ะไม่ชีขอเรียกเป็นธาตุรู้กันแล้วกันไอ้จิตรู้เทียมก็เราจะเรียกจิตก็ได้เรียกมโนก็ได้เรียกวิญญาณก็ได้ใจก็ได้แล้วแต่เราจะเรียกแต่นี้วิธีดูจิตเนี่ยก็ที่เราเคยฝึกกันแหละตอนนี้ก็จะมาอธิบายว่าดูจิตเนี่ยเราก็วิธีจะดูเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ยากหรอกนะ
เราดูจิตที่ความรู้สึกที่เราทำใจนิ่งๆเฉยๆนั่นน่ะดูตรงนั้นก่อนนะเราอาจจะยังไม่เห็นโปร่งโล่งอะไรสบายอะไรหรอกที่มันนิ่งๆอะเออคืนนี้อาจจะไม่ได้ปฏิบัตินะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เออจิตตรงนี้มันมีทุกคนมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่ทุกคนเลยเออจะปฏิบัติแบบหรือไม่ปฏิบัติมันก็มีของมันอยู่อย่างงั้นมันมีจิตนี้อยู่แล้วปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติมันมีอยู่แล้วเออถ้าปฏิบัติเราก็จะเห็นเออแต่นี้ว่าเราทำไมเราไม่เห็นอะจริงๆแล้วตรงเนี้ยนะมันมีแต่ว่าเราไม่เห็นน่ะเราไม่รู้อาจจะแบบมันไม่มีใครชี้นำด้วยอันนี้แม่ชีมาพูดเพราะว่าจากประสบการณ์ด้วยนะตัวนี้แหละมันตัวเบ็ดเสร็จตัวที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างเลยอืมอันเนี้ยจริงๆแล้วเราผ่านการปฏิบัติอะถามว่าการปฏิบัติมันมีส่วนไหมที่จะทำให้เราฝึกมีสติเนี่ยสติปัฏฐาน4ต้องฝึกค่ะว่าแต่นี้ว่าเราฝึกมาแล้วเราก็มาดูตัวนี้ต่อเออเราดูตัวนี้ต่อเออแล้วแต่ละสำนักเขาจะสอนยังไงนะอันนี้แม่ชีก็ไม่รู้นะแต่ว่าของแม่ชีเนี่ยผ่านการปฏิบัติมาเยอะเออแล้วเรามาใช้วิธีดูจิตนี่แหละมันจะเห็นตรงนี้เออมันก็เริ่มจากที่เราดูเห็นมันนิ่งๆเฉยๆตรงเนี้ยในขณะที่ท่านฟังที่แม่ชีพูดเนี่ยจิตมันไม่ได้คิดอะไรนะมันก็ฟังแบบนิ่งๆคือฟังก็คือฟังแต่จิตมันนิ่งอยู่แล้วนะเออมันนิ่งอยู่แล้วไอ้ความโปร่งโล่งอะไรเนี่ยมันเรายังไม่เห็นก็ไม่เป็นไรอืมเพราะว่าอะไรเพราะว่าแรกๆเราก็จะไม่เห็นหรอกเพราะว่าแรกๆเราจะมีอารมณ์เข้ามามากมันยังจับตัววิธีการไม่ชัดเจนแม่ชีรู้ตรงเนี้ยแม่ชีก็พยายามที่จะหาวิธียังไงว่าที่จะให้เขาฝึกกันง่ายๆจริงๆแล้วมันไม่ยากนะถ้าเราจับจุดมันได้เออให้เราดูตอนนี้ว่าจิตมันเป็นยังไงดูตัวเนี้ยมันวุ่นวายไหมมันปกติธรรมดาไม่คิดอะไรหรือมันเฉยๆอย่างเงี้ยแหละตัวเนี้ยให้เห็นไอ้ตัวเฉยๆอะคือตัวเนี้ยมันถ้าเรามีความคิดมันไม่ใช่นะจิตตัวนี้มันไม่คิดนะให้เราดูอาการของมันที่มันเฉยๆอาการความรู้สึกให้ดูความรู้สึกของมันน่ะรู้สึกมันเฉยๆไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเออให้ดูทีเนี้ยฝึกดูไปเรื่อยๆเราดูจนมันชัดใหม่ๆมันก็ต้องมีคิดบ้างแหละมันก็แบบเออคิดก็ให้มันคิดไปเราก็มาดูเราก็กลับมาดูที่จิตที่มันเฉยมันต้องผ่านการดูบ่อยๆอะดูแบบมันเป็นความคุ้นชินเลยจิตกับความคิดเนี่ยมันคนละตัวกันนะมันมีไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวจิตรู้ธาตุรู้ตัวแท้เนี่ยกับความคิดที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยคนละตัวถ้ามีความคิดปุ๊บเราจะไม่เห็นแต่ถ้าจิตมันไม่คิดมันจะเห็นไอ้ตัวนี้ธาตุรู้ตัวเนี้ยไม่มีความคิดเนี่ยเราไม่มีความคิดเข้ามาน่ะมันจะเห็นตัวนี้มันเป็นคนละตัวกันไอ้ตัวคิดมันไม่ใช่ตัวคิดมันเป็นวิญญาณขันธ์มันจะมีก็ช่างหัวมันสิเพราะเรายังไม่ตายมันก็ต้องมีอยู่แล้วเออมันเป็นอาการความคิดมันเป็นอาการแต่ไอ้ตัวจิตตัวเนี้ยมันเป็นความรู้สึกความคิดมันเป็นอาการที่คิดไงเออแต่ไอ้ตัวจิตที่มันนิ่งเฉยน่ะมันไม่ใช่อาการนะมันเป็นความรู้สึกความรู้สึกตรงนั้นไม่ใช่อาการเออทุกคนน่ะมันมีจิตตัวนี้อยู่เนี่ยมันมีอยู่ดวงเดียวด้วยนะจิตตัวนี้มีดวงเดียวเออไม่เกิดไม่ดับฉะนั้นมันก็มีมันดวงเดียวแต่วิญญาณขันธ์วิญญาณรู้จิตรู้วิญญาณเนี่ยวิญญาณรู้เนี่ยมันมีหลายมันมีหลายดวงมันเกิดดับตลอดเวลาตัวนี้ตัวนี้มีตัวเดียวไม่เกิดไม่ดับอืมอันนี้มานะแต่มันอาศัยตัวขันธ์5อยู่ด้วยกันไอ้ตัวขันธ์5ซึ่งมันมีการปรุงแต่งมันก็เลยแบบมันกลบไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวขันธ์5มันจะกลบไอ้ตัวจิตที่มันมีตัวเดียวตัวเนี้ยตัวธาตุรู้ตัวเนี้ยจิตรู้แท้เนี่ยตัวเนี้ยมันจะกลบไปเออ ถ้ามันผ่านความรู้สึกเออความปรุงแต่งสมมุติว่าเราผ่านความรู้สึกความปรุงแต่งไม่ได้มันก็จะแบบเออมันก็จะแบบไม่เห็นจิตที่มันนิ่งเฉยๆที่ท่านไม่เห็นเพราะว่าจิตมันคิดจิตมันไปปรุงแต่งอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าเราจับจุดมันได้เนี่ย
เออจับจุดมันได้อยู่บ่อยๆเช็กมันบ่อยๆเนี่ยวันหนึ่งมันก็จะเกิดสภาวะที่มันแยกส่วนออกมาแยกเพื่อให้เห็นว่าจิตที่ไอ้ตัวนิ่งเฉยเนี่ยกับไอ้จิตที่มันนึกมันคิดมันคนละตัวกันมันจะเห็นชัดเลยนะมันเกิดจากการที่เราดูจิตอยู่บ่อยๆเช็กจิตเราบ่อยๆมันเราต้องขยันขนาดนั้นเหรอมันทำโดยความเคยชินอะเรียกว่าไม่ชีชินอะออกจากการปฏิบัติธรรมจากธรรมโมรีมา มันก็ดูจิตอยู่ตลอดเวลา มันเนื่องมาด้วยเราปฏิบัติมาด้วยแหละปฏิบัติมาเนิ่นนานถึง7 เดือนเนี่ยมันคุ้นชินกับตรงดูจิตดูตัวรู้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็เห็นตัวนี้มันโผล่มาเลยอะเออเนี่ยถ้าเห็นแบบเนี้ยรับรองได้แบบไม่ผิดยังไงก็ถูกเออแล้วก็จะรู้ทันทีเลยแบบว่ามันต้องดูแบบนี้ไปดูอาการจิตอะมันจะไม่พัฒนาจิตที่อาการที่มันมีความคิดมีรู้สึกถูกสุขรู้สึกทุกข์อันเนี้ยมันที่เขาดูให้ดูตรงเนี้ยเราเห็นตรงเนี้ยมันจะไม่มันจะไม่พัฒนาตัวนี้แหละตัวที่จะบรรลุธรรมได้เป็นระยะเป็นอริยบุคคลเนี่ยจะเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์เลยเนี่ยคือเนี่ยมันก็แบบมันจะเห็นจิตที่มันนิ่งเฉยในความรู้สึกที่มันเฉยตรงเนี้ยไม่ใช่ความคิดปรุงแต่งอย่างเงี้ยมันจะดูตรงนี้มันนิ่งเฉยบ่อยๆเนี่ยเห็นอยู่ประจำจนวันหนึ่งมันสภาวะมันเด่นขึ้นมาแล้วมันก็จะแยกส่วนออกมาให้เห็นนั่นแหละมันจะแยกมันจะเห็นการแยกออกมาเลยแยกมันแยกตัวออกมาจากขันธ์ห้ามันก็จะเห็นขันธ์ห้านั่นเองการทำงานของขันธ์ห้าด้วยนะนี่แหละเราจะเห็นนั่นแหละพอเห็นตรงนั้นปุ๊บไม่มีอะไรคลุมเครืออะไรชัดแจ้งแดงแจ๋ออกมาเลยไอ้เนี่ยมันดูดูยังไงดูก็แบบไอ้ที่มันเฉยๆนั่นแหละมันเฉยๆพวกท่านฟังแม่ชีพูดอยู่เนี่ยลักษณะมันก็เฉยๆอะมันก็ฟังเฉยๆแต่มันมีความคิดไหมมันเป็นเรื่องธรรมดาของการมีความคิดนะเพราะเรายังมีขันธ์อยู่เออมันเป็นธรรมดาของมันแต่ให้ดูตัวที่มันเฉยๆอยู่บ่อยๆตัวเนี้ยดูไปแล้วก็ทำให้มันอ่าอ่าทำบ่อยๆถ้ามันยังมีความไม่แน่ใจเนี่ยมันจะจิตมันก็ยังไม่มั่นคงนะเออทำไมนะเราทำไม่เห็นเลยสักทีอันเนี้ยอันเนี้ยเราเราก็แบบไม่ต้องไปสงสัยตรงไหนมันจิตมันคิดอย่างนั้นก็ปล่อยมันคิดไปแล้วเราไม่ไหลตามมันคิดเตลิดเปิดเปิงไปโอ้ฉันคงทำไม่ได้หรอกชาตินี้ฉันไม่มีวาสนาผมเป็นอย่างนั้นไปเนี่ยมันจะไหลเป็นแบบเนี้ยแล้วมันมีวิธีหนึ่งก็ลองให้อธิษฐานบารมีดูมีความตั้งใจมั่นนั่นแหละอธิษฐานบารมีเหมือนแม่ชีเคยไปจะไปงูเตาอูแม่ชีมีการอธิษฐานการอธิษฐานเนี่ยมันไม่ได้กิเลสนะมันเป็นความตั้งใจมั่นที่เราต้องการที่จะอ่ามีความตั้งใจปรารถนาที่จะเจอตัวนี้เป็นบารมีอย่างหนึ่งนะคะไม่ใช่กิเลสเหมือนแม่ชีจะไปงูเตาอูแม่ชีจำได้แม่ชีเคยอธิษฐานตรงนี้อธิษฐานว่าขอให้ได้พบพระนิพพานเนี่ยมันต้องตั้งใจมั่นด้วยนะเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวนำพาให้นักปฏิบัติเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วได้เหมือนกันอันนี้แม่ชีเชื่อ ไม่งั้นมันไม่งั้นมันจะมีบารมี10 ทัศได้ยังไงใช่ไหมมันก็มีตัวอธิษฐานบารมีด้วยเนี่ยเราก็แนะนำเราลองใช้วิธีนี้ดูนะก็บางทีก็ฝึกมาก็หลายครั้งหลายคราแล้วลองเอาวิธีนี้ด้วยอธิษฐานบารมีก็คือมีความตั้งใจมั่นอธิษฐานดูเนี่ยมันเป็นความตั้งใจมั่นด้วยแต่แรกมันก็ยังไม่มีความมั่นใจหรอกไม่มีแน่ใจเราก็ดูจนกว่ามันจะแน่ใจแหละดูจิตเฉยจิตนิ่งเนี่ยมันดูไปเรื่อยๆมันจะเกิดปรากฏผลขึ้นมาเออมันยังไม่เด่นชัดอะแรกๆแต่ก็ดูต่อไปปักหลักตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกอย่างเงี้ยสักวันมันก็จะปรากฏขึ้นมาเออคือตอนนี้พวกพวกเราทำแบบว่ามันทำแบบแล้วก็ปล่อยไงมันได้ดูขึ้นมาไงเออ ที่บอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวหลักปฏิบัติถึงเป็นมัคคามัคคายานเลยนะไอตัวธาตุรู้จิตรู้ตัวเนี้ยมันทำงานของมันเป็นมัคคามัคคายานทัศนะเลยเห็นแจ้งในสิ่งทั้งปวงเลยมันเป็นอย่างที่ทำให้อ่าเราปฏิบัติมันเราจะเห็นได้ชัดเจนแล้วเราจะมั่นใจมันมีความมั่นใจตรงนั้นเองเออเราจะมั่นใจว่าไม่ผิดทางช่วงแรกๆก็ยังไม่มียานตรงนี้เราก็เออ
มันอะไรก็แล้วแต่มันก็แรกๆมันก็ผ่านความไม่ชัดเจนก่อนแหละมันก็ยังดูจิตไม่เป็นล่ะเออของอาจารย์ยกตัวอย่างตัวนี้นะของอาจารย์อุดรเนี่ยแม่ชีก็มาดูว่าท่านดูจิตยังไงกว่าท่านจะดูจิตเป็นก็ใช้เวลาถึง3 เดือนท่านก็พอมาเห็นแล้วท่านก็บอกโอ้โง่อยู่ตั้งนานท่านก็ว่าตัวเองอะนะเออแต่แม่ชีไม่ได้มองว่าเป็นความโง่อะมันมันเป็นเอ่อการปฏิบัติของเราอะที่เราเอาจริงหรือเปล่าแต่อาจารย์อุดรท่านเอาจริงท่านก็บอกใช้เวลาถึง3 เดือนกว่าจะเห็นเช็คดูอาจจะเป็นด้วยว่าท่านมีอธิษฐานบารมีด้วยก็ได้เออเนี่ยถ้าเราเห็นจริงๆเราจะบอกว่าไม่ผิดนะขนาดที่ท่านดูฟังกับแม่ชีเนี่ยก็มีความตั้งใจใช่ไหมมันก็ดูจิตไปด้วยดิตั้งใจฟังแล้วก็ดูจิตเข้าไปด้วยอะดูยังไงฉันฟังอยู่มันไปพร้อมกันได้ไอ้ที่ฟังอยู่เนี่ยมันก็เป็นฟังไปอืมแต่จิตมันจะฟังจิตมันเฉยๆนะแม่ชีพูดอะไรจิตมันก็เฉยมันไม่รู้สึกรู้สาเลยพูดก็พูดไปสิไม่รู้สึกอะไรเนี่ยก็เช็คดูจิตไปเรื่อยๆนั่นแหละจนเป็นนิสัยเหมือนที่แม่ชีปฏิบัติจากอาจารย์เจ้าคุณมา7 เดือนออกมาก็ดูจิตถามว่ามันลำบากมันเป็นแบบความเคยชินจนไม่รู้สึกว่ามันลำบากอะไรเหมือนเราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งแหละมันต้องให้ได้ขนาดนี้แรกๆท่านอาจจะแบบห่างจากการปฏิบัติมันก็จะแบบมันก็ลำบากนิดหนึ่งคือแบบเราก็ต้องทำอะต้องเอาแน่ๆอะเออเนี่ยถ้าเรามีความตั้งใจมั่นน่ะมันจะเห็นของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแรกๆมันก็ยังไม่ชัดมันเหมือนไม่เสถียรมันจะไม่เสถียรมันก็จะไม่ชัดไม่เห็นอะไรเลยก็ยังไม่ชัดอย่างเงี้ยเราจะเห็นจิตมันเฉยอย่างนั้นก็เห็นแค่เฉยไม่เห็นมีอะไรเลยเห็นตรงนั้นน่ะถือว่าเป็นขั้นต้นแหละเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะแยกออกมาเป็นเอกเทศของมันเองทุกอย่างเป็นเอกเทศหมดเลยนะตัวธาตุรู้ตัวนี้จะแยกออกมาวิญญาณขันธ์ก็แยกก็มันอยู่ในรวมในขันธ์5เนี่ยมันก็จะแยกออกไป เขาไม่ชี้เห็นตัวขันธ์5มันแยกตัวเวทนาขันธ์ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็ได้อย่างเสียอย่างแล้วมันต้องแลกกันเหมือนกันนะก็เข่าหักเนี่ยกระดูกเข่าร้าวเนี่ยหักเนี่ยแต่ตัวนี้มันชัดออกมาเลยเออถึงแม่ชีถึงแบบไม่ได้กังวลเลยว่าขามันจะหักหรืออะไรอะเหมือนแบบเราเห็นความจริงของมันไปแล้วเห็นตัวอารมณ์เห็นกิเลสต่างๆเป็นคนละตัวกันหมดเลยอารมณ์ที่มากระทบอะไรต่างๆเนี่ย แยกออกมาเลยนะ มันชัดขนาดนั้นน่ะคือมันพัฒนาขนาดนั้นน่ะแรกๆก็ไม่ชัดค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่มันก็แบบอย่างพอๆกับอาจารย์อุดรอะคือแรกๆก็จากอาจารย์พระอาจารย์บุญเลิศที่ให้แม่ชีดู ก็เห็นตัวเราเนี่ยว่าง ไม่มีอะไรเลยไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีอะไรเห็นแต่จิตอย่างเดียวตัวนั้นน่ะมันว่างมันเห็นแต่ความว่างตรงนั้นอืมตอนนั้นมันก็จะพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ใช้เวลาอยู่ครับเออที่อ่าเราจะเห็นตัวอารมณ์มันเป็นเข้ามากระทบกับจิตเนี่ยก็เห็นแยกออกมาเลยแต่พอมันเห็นปุ๊บมันเห็นตรงนี้ปุ๊บมันก็จะใช้ที่เรียกว่า1%ถึง25%น่ะมันช้ามากเลยนะมันยากแต่หลังจากนั้นน่ะ50%ขึ้นไปอะจนถึง100%เนี่ยปุ๊บเดี๋ยวต่อกันเลยมันจะต่อกันเลยอือเห็นแบบเนี้ยมันจะง่ายต่อการพัฒนานะมันพัฒนาตัวมันเองจนถึงที่สุดอะแหละอืมมันจะมีวิวัฒนาการของมันอย่างรวดเร็วในตอนหลังจาก50%ขึ้นไปเนี่ยปึ๊ดๆๆๆขึ้นมาอือแล้วไม่จริงไม่ได้เอาของตัวเองมาพูดนะครูบาอาจารย์ท่านอื่นก็เป็นแบบนี้ฉะนั้นมันผิดไหมไม่ผิด ครูบาท่านอื่นท่านก็บอกมันก็พัฒนาแบบนี้เหมือนกันแรกๆมันโคตรช้าเลยไม่เห็นจะรู้อะไรเลยเออเห็นตัวเราว่างแล้วไม่มีตัวตนแล้วแล้วมันจะรู้อะไรอีกวะมันยังแยกไม่ทันยังไม่เห็นไอ้ตัวนี้ถ้าท่านเห็นตัวธาตุรู้ตัวนี้จิตรู้ตัวเนี้ยใกล้จบแล้วมีวิวัฒนาการมันจะการบรรลุธรรมการหลุดพ้นมันจะปรากฏขึ้นแก่เรานี่คือจิตที่มันบรรลุธรรมนั่นแหละ เนี่ยมันจะเข้าใจด้วยตัวเองไม่มีเอ๊ะไม่มีอะไม่มีอะไรแล้วเออเนี่ยขณะที่ท่านฟังเนี่ยก็เช็กจิตไปด้วยเนี่ยอย่าเขาบอกอย่าปล่อยให้มันไว้นานเช็กมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันหลับไปเองนั่นแหละ
เช็กจิตไปดูจิตไปขณะนอนก็เช็กไปดูไปมันหลับของมันไปเองตื่นมาก็เช็กดูว่าจิตวันนี้เราเป็นยังไงมั่งเออเช็กมันดูเรื่อยๆอย่าไปทิ้งมันนะคะทุกวันนี้แม่ชีก็ไม่ทิ้งนะอาจจะด้วยชินขาเจ็บเข่าเจ็บเดินไม่ได้มีความทุกข์ไหมกล้าบอกเลยว่าไม่ทุกข์เลยมันชั่งหัวมันอย่างเดียวเลยนะเออมึงจะหายเมื่อไรก็เมื่อนั้นแหละเนี่ยก็คิดอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คิดล่วงหน้าว่าเฮ้ยถ้าเดินไม่ได้ชาตินี้จะทำไง มันก็มีนะเรายังมีขันอยู่อะเราก็มีคิดอยู่ดูแล้วเป็นไงก็ทิ้งตรงนั้นไปเลยทิ้งอารมณ์ที่มันกังวลตรงนั้นทิ้งมันไปอืมเราก็อยู่ตรงไหนอยู่กับที่มันจิตมันเฉยอยู่นั่นแหละมันก็อยู่ตรงนั้นได้ทั้งวันเลยนะเออเราก็จะถ้าเราถึงเนี่ยเราจะรู้ด้วยตัวเองเลยเนี่ยหลับตาจิตก็นิ่งลืมตาจิตก็นิ่งอิริยาบถไหนจิตมันก็จะนิ่งหมดไม่รู้อะขามันจะจงไว้เจ็บกูไม่รู้อะกูนิ่งอย่างเดียวเนี่ยมันต้องให้แบบนี้เลยต้องเป็นแบบนี้เลย ขาเจ็บเดินไม่ได้มันก็กูไม่รู้กูนิ่งอย่างเดียวแล้วมันก็จะเห็นแต่ไอ้ตัวเนี้ยเห็นแต่ไอ้ตัวธาตุรู้จิตรู้ตัวเนี้ยที่แท้จริงตัวเนี้ยเห็นมันทั้งวันตัววิญญาณขันธ์แทบไม่เห็นเลยแทบมันมีการทำงานของมันรู้แต่มันพอมันรู้ปุ๊บมันหยุดทำงานเลยแล้วก็มาอยู่อย่างงี้ทั้งวันมันไม่มีรู้เบื่อเออตัวรู้ตัวนี้มันไม่รู้ว่าเบื่อเป็นยังไงไม่รู้กูอยู่ของกูอย่างเงี้ยแหละกูไม่รู้อันนี้ไม่ใช่พูดยกตัวอย่างง่ายๆนะมันก็ต้องทำขนาดนี้แหละมันจะถึงมั่นใจเออเนี่ยในความนิ่งความเฉยของจิตล้วนๆเนี่ยมันก็จะพัฒนาตัวมันเองอืมมันจะยากตอนปฏิบัติใหม่ๆคนไม่เคยทำเนี่ยเออแต่มันก็ไม่ได้ยากมากนะแม่ชีรับรองว่ามันไม่ยากมากหรอกการเข้าอรูปฌานยังยากกว่าอีก อืมนะไอ้เนี่ยอากาสานันตายตนะวิญญาณันตายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญายตนะโคตรยากนะสำหรับแม่ชีผ่านตรงนั้นมาได้ตัวนี้ไม่ได้ยากมากขอรับรองเลยนะแต่บางคนจะว่าก็ไม่ที่ผ่านกันผ่านแล้วมันถึงไม่ยากเลยมันไม่ได้ยากมากแต่แรกๆอะมันก็เราไม่เคยทำอะอะไรที่ไม่เคยทำมันก็ยากทั้งนั้นแหละสังเกตดูเราอะไรที่เราไม่เคยทำอะแต่พอเราทำไปเรื่อยๆเป็นไงชินสบายมากเลยอย่างเงี้ย มันก็แบบมันนิดเดียวเองมันอึดใจเดียวเออไม่นานมันก็จะจับจุดได้แรกๆมันยังไม่ได้เดี๋ยวค่อยๆเอาเดี๋ยวเราก็จับจุดได้พอเราจับจุดได้แล้วจะเป็นไงโอ้โฮเราก็จะบอกว่าทำไมเราอันนี้ของแม่ชีนะทำไมโง่อยู่ตั้งนานวะจะว่าตัวเองตอนนั้นว่าตัวเองมันอยู่ตรงเนี้ยเออมันอยู่แค่เนี้ยแค่อุปมาเหมือนมันติดอยู่ที่หน้าผากแล้วเราไม่รู้อะ เราไม่ได้สังเกตว่ามันมีอะไรติดอยู่เราไม่รู้สึกตัวเราไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่อย่างเงี้ยเพราะอะไรอะเพราะมันมีการปรุงแต่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราไม่ทันรู้ไงถ้ามันจับจุดได้ปุ๊บท่านจะบอกว่าโคตรง่ายเลยทำไมไม่รู้ตั้งนานแสดงว่าน่าจะรู้เสียตั้งนานแหละเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย